ว่ามันมีการขัดใบใช้หมดยุคก็ใบใหม่ก็แตกขึ้นมาแทนที่ตลอดเวลามันก็เลยเป็นป่าที่เขียวอยู่ตลอดเวลานะครับภาษาฝรั่งก็เรียกว่า healthy forest ภาษาไทยแปลว่าอะไรดี healthy forestของตัวนี้พบตายตามยอดดอยเป็นด้วงที่คุณยายแบบด้วงกิ๊กขี้กันครับในยุคจีนครับแล้วก็น้ำตกนี้เป็นการจัดการของชุมชนนะโดยมีแม่กลางหลวงเป็นผู้ดูแลนะครับแล้วก็ร่วมมือกับอุทยานทำให้